จะพาเดินไปดูน้ำตกกระโอนละออนะครับซึ่งเป็นน้ำตกที่อาจจะน้ำตกห้วยหลวงลงไปข้างล่างนิดนึงลมไม่ลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมไม่ลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไปคนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใดกันนะลมไม่ลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมานานแล้วนานเท่าไรยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้งลมเจ้าเอ๋ยฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมาลมเจ้าขาพัดพาเธอมาได้ไหมลมไม่ลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอคนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจออีกครั้งลมเจ้าเอ๋ยฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมาลมเจ้าขาพัดพาเธอมาได้ไหมลมไม่ลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอคนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจออีกครั้งคนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้งนี่ก็คือความสวยงามของทุ่งดอกหญ้านะครับที่ป่าพระลานชาติเส้นทางศึกษาธรรมชาติอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยจังหวัดอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับว่างๆก็มาชมนะครับเพราะว่าดอกหญ้าป่าอย่างนี้นะครับก็จะมีเฉพาะปลายฝนต้นหนาวเท่านั้น